รยากาศวิถีชีวิตของบ้านเฮามีความสุขมากสุดยอดเลยก็ได้เอาชุดมาไปซื้อครับโอ้ยไปเดี๋ยวลงน้ำเพลินเดี๋ยวมาแรงถึงมาลงแล้วจะมาลงน้ำตก